วัชพืชที่พบได้ทั่วไปในยุโรปอเมริกาเหนือแต่ไม่พบในเมืองไทยเป็นไม้ล้มลุกขนาดเล็กและเป็นพืชเมืองหนาวใบของแดนดีไลออนดูคล้ายกับฟันของสิงโตเราจึงรู้จักต้นแดนดีไลออนในชื่อไทยว่าต้นฟันสิงโตเมื่อแดนดีไลออนหรือต้นฟันสิงโตโตเต็มวัยก็จะมีดอกสีเหลืองออกมาและหลังจากนั้นกลีบดอกก็จะร่วงกลายเป็นดอกที่มีเมล็ดอ่อนนุ่มสีขาวคล้ายร่มชูชีพเล็กที่พร้อมจะเดินทางไปกับสายลมในที่ต่างๆและงอกต้นใหม่ในที่นั้นๆ